สวัสดีครับโอ้โหลาลิสากับโรซาเลีย New Woman เป็นสตรีผู้เกิดใหม่ตั้งแต่คลิปนี้ออกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายคนติดต่อมาบอกว่าคุณเจเมื่อไหร่จะออกคลิป reaction ของคลิป New Woman พอดูคลิปนี้ผมชอบมากแล้วผมอยากจะใช้เวลาจริงๆในการทำการแปลจากทั้งภาษาสเปนิชแล้วก็ภาษาอังกฤษให้ดีเนื่องจากว่าผมเห็น reaction บางอย่างแล้วเหมือนกับว่าเขาก็จะใช้ Google Translate อะไรสักอย่างมาแปลแต่จริงๆมันแปลภาษาอินโดนีเซียก็มีคำว่าสรึกแบบว่าโดนใจการแปลที่เราเห็นมามันไม่สรึกมันไม่ตรงเป๊ะเลยที่เราฟังเวลาฟังทั้งภาษาสเปนิชกับภาษาอังกฤษเราต้องเข้าใจการแปลเพลงยิ่งเป็นแรปนะครับเหมือนเป็นคำกลอนก็มีเรื่องวัฒนธรรมไปด้วยการคล้องจองไปด้วยฉะนั้นวันนี้ผมจะทำ reaction กับคลิป New Woman แล้วผมจะมองผ่านสายตาของทั้งเจ้าของภาษาอังกฤษแล้วก็คนที่พูดภาษาสเปนิชได้ครับอย่างที่เราเห็นในคลิป Rockstar นะครับมีความหมายที่แอบแฝงไว้ตั้งเยอะมากในคลิปนี้ฉะนั้นเราจะพยายามแบบขุดดินนิดนึงแล้วก็ดูว่าเขากำลังสื่ออะไรแน่เรามาดูกันครับโอเคทีนี้คือฟีดโรซาเลียแปลว่าฟีเจอร์แสดงโรซาเลียไปด้วยผมชอบมากที่ใช้รุ่นโทรศัพท์รุ่นเก่าโนเกียแบบนี้โหผมนึกถึงสมัยวัยรุ่นก็ here I go เรามาเริ่มกันเถอะพร้อมแล้วโอเค banging it wanna crack these walls bang แปลว่าทุบใช่ไหมครับแต่ bang ถ้าเป็นนักดนตรีเรากำลัง banging it แปลว่าโหมันเท่มากอาจจะเป็นภาษาที่เขาใช้ที่สหรัฐด้วยกับพวก rapper banging it หมายความว่าเขากำลังเข้าจังหวะกำลังอินมาก banging it wanna crack these walls แล้วก็อยากจะทุบผนังด้วยอยากจะทุบกำแพงด้วยเรื่องกำแพงที่กำลังพูดถึงอาจจะเป็นเรื่องเพดานกระจกที่เขาอาจเคยมีในอดีตที่ผ่านมาที่ผู้หญิงอาจจะไม่มีโอกาสเท่ากับผู้ชายแต่ตอนนี้เขาอยากจะ crack these walls อยากจะทุบให้มันร้าวไปเลยไม่เหมือนเดิม banging it wanna echo through the holes ก็กำลังทุบอยากให้มีเสียงก้องไปทั้งโถงผมแปลว่าอะไรทุบมันอยากจะให้ก้องสะท้อนทั้งโถงโอเคpulling up fresh phrase brand new dear ทีนี้คำว่า dear เป็นภาษา Spanish dear เขาว่าเอาลิ้นมาขึ้นฟันอย่างนี้ dear เหมือน th ภาษาอังกฤษ dear แปลว่าวันฉะนั้น pulling up fresh face brand new dear ผมแปลว่าเข้ามาพร้อมหน้าสดเพราะเป็น fresh phrase เขาก็ดูลิซ่าแบบนี้ก็เป็นหน้าสดมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ออกแบบ K-pop แบบ Blackpink แต่ทีนี้เป็น fresh face วันใหม่ที่สดใสเป็นทั้งใบหน้าแล้วก็วันที่สดใสอันนี้คือเรื่องใหม่ที่กำลังเกิดเป็นผู้ใหม่ลาลิซาโรซาเลียทีนี้ผมแปลโรซาเลียเนื่องจากว่าถ้าแปลแบบนี้ผมเห็นว่ามีบางคนเขาก็แปลอีกแบบหนึ่งจากภาษาสเปนิชแต่ผมพูดภาษาสเปนิชแล้วเขาออกเสียงว่าโรซาเลียถ้าจะมีทับศัพท์แบบนี้ผมคิดว่าน่าจะสะกดแบบนี้ดีกว่าโรซาเลียมันจะใกล้เคียงกับภาษาสเปนิชที่แท้จริงใช่ลาลิซาโรซาเลียโอเคโซกับทีนี้อาจจะเป็นการแช่ไว้หรือซึมซับสิ่งที่เขากำลังถ่ายทอดอยู่ตอนนี้เรามาโซกอัพสิ่งที่เขาทำอยู่มันไม่เหมือนเดิมแล้วจะสังเกตว่านิตยสารที่เขากำลังอ่านอยู่มีรูป Rockstar แล้วสัญลักษณ์ดวงดาวที่เราเห็นจาก Rockstar อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่เราจะเห็นทั้งคลิปนี้เหมือนกับว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้เกิดใหม่เป็นสตรีผู้เกิดใหม่เป็น New Lisa นั่นเองนะครับเราสังเกตมี Apple นะครับซึ่ง Apple มีรูปดวงดาวด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะเห็นตลอดคลิปเลยถ้าเราย้อนกลับไปดูในอดีตเราจะเห็นว่า Apple เป็นสัญลักษณ์ของผู้เกิดใหม่ในหลายเรื่องทั้งในพระคัมภีร์คริสต์คนกรีกแล้วใน Fairy Tale ด้วยเหมือน Snow White พอกิน Apple เกิดเป็นคนใหม่ก็เราเห็นว่า Apple มันจะเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาบ่อยครั้งในคลิปนี้อาจจะสะท้อนถึงความเป็นสตรีผู้ใหม่ซึ่งเป็นลาลิซากับโรซาเลียนั่นเองครับแล้วเราเห็นว่ามีจังหวะจริงๆผมอยากรู้จริงๆคนที่ประดิษฐ์
คลิปนี้ขึ้นมาเขาคิดอะไรเพราะเห็นว่าพอเป็นปริศนานะครับเขาจะมีฉากกขอของอกขอของอมาซ้ำเลยก็น่าจะมีความหมายลึกกว่านี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องวิเคราะห์มากกว่านี้เราจะกลับมาบอกผลการวิจัยไปด้วย all new ก็หมายหมดไม่มีอะไรที่เหมือนเมื่อก่อน so I cut ฉันก็เลยตัด I go to the root of the bloom ตามถึงรากแล้วบานสะพรั่งเหมือนกับว่าเขาจะตัดถึงรากไปเลยเป็นรากของลิซ่าที่เราเห็นเมื่อก่อนเนื่องจากว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาจากผู้อื่นแต่ที่เรากำลังเห็นตอนนี้คือลิซ่าเกิดใหม่ซึ่งเขาก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ต้นจริงๆมันไม่เหมือนลิซ่าเมื่อก่อนแล้วเขาจะได้เหมือนดอกไม้ที่บานสะพรั่งเลยอันนี้คือตามถึงรากแล้วบานสะพรั่งทีนี้เขากำลังจะถ่ายเอกสารใบหน้าของตัวเองเป็น facsimile เราเห็นว่าอันนี้อาจจะเป็นเมื่อก่อนที่เขาจะพยายามถ่ายเป็นบล็อกเดียวกันถ้าเป็น K-pop เขามีสูตรที่จะผลิตดาราก็อันนี้อาจจะเป็น old Lisa แต่ตอนนี้ Lisa เขาอยากจะแตกออกจากตรงนั้นเราจะเห็นว่าการถ่ายรูปตรงนี้เป็นขาวดำซึ่งมันจืดชืดแต่ลิซ่าใหม่มีสีสันเราเห็นว่าเขาพูดถึงเรื่องสีม่วงถึงสีทองด้วยก็ขาวดำถึงมีสีสันก็เป็นอีกธีมหนึ่งที่เราเห็นในคลิปนี้ไปด้วยครับ เห็นไหมมีดอกไม้แล้วดอกไม้มีสีสันด้วยเป็นสีม่วงทีนี้เราเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเศร้าโศกแต่เห็นข้างในดอกไม้ก็มีสีทองด้วยก็เขาพูดถึงเรื่องการผ่านฝ่ายหรือผ่านทุกข์จนสุขทุกข์นั้นคือม่วงสุขคือทองแล้วทีนี้เราเห็นในดอกไม้มีทั้งสีม่วงทั้งสีทอง purple into goldความเศร้ากลายเป็นสิ่งที่ดีๆหรือความสุขแล้วเรื่องดอกไม้เป็นสัญลักษณ์ของสตรีด้วยซึ่งความหมายมันลึกมากมันน่าสนใจมากแล้วทีนี้เราเห็นว่ามีร่มทั้งม่วงทั้งสีทองด้วยเหมือนกับว่าเขาก็เข้าไปซูมเข้าไปในตัวดอกไม้ที่เราเห็นเมื่อกี้ไทยเอกสารอันนี้เหมือนกับว่าเขาติดคุกด้วยอันนี้อาจจะเป็นกำแพงที่อยากจะทุบจนร้าวเป็นกำแพงที่ผู้อื่นสร้างให้ลิซ่าในอดีตที่ผ่านมาที่ต้องเป็นบล็อกของพวกเขาตอนนี้เขาอยากจะเป็นตัวของตัวเอง Pain has come and gone again เจ็บปวดมาแล้วค่อยจากกันไปอีกผมพยายามพูดแบบ poetic นิดนึงนะครับแต่เจ็บปวดมาแล้วเขาเคยผ่านความเจ็บปวดค่อยจากกันไปอีกแล้วความเจ็บปวดนั้นก็จะจากกันไปอีกเพราะตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ยุคใหม่หรือสิ่งดีๆใหม่ๆ Walk through that fire เดินผ่านเพลิงไหม้มาแล้วมันน่าสนใจมากที่เขาใช้คำว่า that fire ไม่ใช่ the fire ถ้าเป็น walk through the fire ก็เป็นสำนวนที่เราใช้ทั่วไป the fire อาจจะเป็นเพลิงไหม้ทั่วๆไปหมายความว่าความทุกข์แต่ walked through that fire เป็นเหตุการณ์ที่เขากำลังบ่งชี้ถึงอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วผ่านมันไปแล้วมันไม่ได้เป็นแค่ทั่วๆไปแต่เขากำลังอ้างอิงถึง that fire สิ่งนั้นแหละที่ทุกคนรู้จัก I've rediscovered ฉันค้นพบตัวเองใหม่แล้ว Hit it when I serve bitch you better swerve ทีนี้ serve มันมีหลายความหมาย serve อาจจะเป็นตีเทนนิสก็เป็น serve hit it when I serve หมายความว่าเขาตีแรงอันนี้หมายความว่าเวลา Lisa serve หรือเป็นผู้รับใช้แก่พวกแฟนทั้งหลายเขาเสิร์ฟเขาทำดีมากเขาจะไม่พลาดเขาจะไม่ทำกึ่งกลางๆแต่เขาทำเต็มที่เลย hit it when I serve bitch you better swerve เป็นใครที่เป็นไฟตรงข้ามเขาน่าจะหลบดีนะเพราะว่าลิซ่าเขาตีแรงผมก็เลยแปลว่าเซิร์ฟตรงเป๊ะไม่หลบจะโดนปั้วพอลิซ่าเซิร์ฟปุ๊บก็ต้องหลบปั๊บไม่งั้นจะโดนปั้วไปเลย
reven up my aura ก็ aura เป็นพลังแสงที่เราเห็นจากคนฉะนั้น reven เหมือนเป็นคันเร่งรถ reven up my aura อันนี้คือลิซ่ากำลังจะ rev up aura ของลิซ่าเองไม่ได้เป็นของผู้อื่นฉะนั้นผมแปลว่าเร่งพลัง aura มันเข้าจังหวะเหมือนภาษาอังกฤษมันยากนิดหนึ่งเนื่องจากว่าภาษาอังกฤษประโยคศัพท์มันจะสลับกัน Focus on my mind taking my time เราลองดูภาพนี้เหมือนสะกดจิตไปเลยผมแปลว่าบ่มเพาะจิตใจเนื่องจากว่าเขาก็ต้อง nurse the mind บ่มเพาะจิตใจเขาผ่านมาเยอะเขาผ่านเพลิงไหม้ไปแล้วแต่เขาก็ต้องบำรุงรักษาจิตใจไปแล้วเนื่องจากว่าเขาเห็นทุกอย่างเป็นเกมจิตวิทยาก็เขาบ่มเพาะจิตใจผ่านเวลาอันไกลผมแปลว่าผ่านเวลาอันไกลเนื่องจากว่ามันจะคล้องจองบ่มเพาะจิตใจผ่านเวลาอันไกลมันก็ rhyming แล้วมันคล้ายๆกับความหมายในภาษาอังกฤษด้วย focus on my mind taking my time บ่มเพาะจิตใจผ่านเวลาอันไกลความหมายมันคล้ายๆกันแล้วมันเข้าจังหวะI'm a new woman แล้วผมแปลเป็นฉันเป็นสตรีผู้เกิดใหม่ I'm a new woman ผมแปลว่าฉันเป็นสตรีผู้เกิดใหม่ใช่แล้วถ้าแปลตรงเป็นสตรีใหม่แต่อันนี้คือ poetic language เป็นคำกลอนฉะนั้นเราต้องมีความเป็นกวีนิดหนึ่งนะครับเวลาแต่งบทแบบนี้เป็นภาษาไทยโอเค bitch you better swerve revving up my aura ไม่หลบจะโดนปั้วเร่งพลังออร่าให้เปล่งประกายก็เตรียมตัวซะเพราะเขาก็มันจะเซิร์ฟแล้วสิ่งที่เขาเซิร์ฟก็จะมีออร่าเป็นพลังไปเลยก็ต้องหลบไม่งั้นปั้วไปเลยแล้วทีนี้เราเห็นออร่าออกมาแล้ว Focus on my mind taking my time บ่มเพาะจิตใจผ่านเวลาอันไกลเขาไม่ได้ตามตารางเวลาของใครนอกจากลิซ่าเอง I'm a new woman ฉันเป็นสตรีผู้เกิดใหม่สตรี new woman โอเค face eyes body go wow you want this ก็มีหน้าตากายประกายก็พยายามให้มัน rhyming มันต้องคล้องจองนะครับแล้วก็ you want this อยากได้ไหมล่ะก็เห็นว่ามันเข้ากับภาษาไทยได้ดี eyes I'm all about mine มันน่าสนใจ eyes หมายความว่าต้องจ้องสายตาทีนี้ผมเขียนว่าอะไรมองตาสิว่ายังไงทุกอย่างอยู่ที่ใจอยากได้ไหมล่ะก็มองลูกตามองตาเราเห็นว่าเขากำลังเละหน้าเลยแต่ตานี่เป็นสิ่งที่ต้องโฟกัสไปเลยแล้วทุกอย่างอยู่ที่ใจเขามีจิตใจที่เข้มแข็งเลยเขาพร้อมที่จะต่อสู้ไปเลยโอเคอันนี้สนุกมากตอนนี้เป็นจังหวะของโรซาเลียแล้วเราต้องเข้าใจโรซาเลียด้วยเป็นคนที่ถ้าดูอดีตเป็นนักดนตรีสไตล์ฟลาเมนโกซึ่งเขารับปริญญาเรื่องดนตรีฟลาเมนโกมีทั้งจังหวะมีการเต้นแล้วก็มีการเล่นกีตาร์กับเครื่องดนตรีอื่นๆก็จะเห็นว่าเพลงนี้มันจะปรับจาก 4/4 1 2 3 4 1 2 3 4เป็น 6/8 เป็น 6/8 แล้วมันช้าลงดึงกึ่งดึงดึงกึ่งดึงกึ่งดึงดึงเดซึ่งเป็นเทคนิคที่ดีมากแล้วเหมือนกับว่ามันผสมทั้งสไตล์ฟลาเมนโกโบราณแล้วก็ซิงโคเพตมันเข้ากับสไตล์ใหม่เปรียบเสมือนเขาทอผ้ากับดนตรีแล้วสไตล์ดนตรีที่เขาเป็นอยู่ Por todo lo que soy Porto มาจากคำว่า por todos แปลว่าทุกอย่าง todos lo que soy ก็จากทุกอย่างที่ฉันเป็น yo puedo frontear สามารถเผชิญหน้ากันได้เลยก็โยนอะไรก็สามารถเผชิญหน้าได้คล้ายๆกับสิ่งที่ลิซ่าบอกว่าเวลาเขาเซิร์ฟนะมันแรงแล้วมันตรงเป๊ะเลยต้องหลบก็นี่จะเป็นความหมายคล้ายๆกันNo por lo que tenga siempre me le dan โอเค no por lo que tenga ไม่ใช่ในสิ่งที่ฉันมีอยู่นะ siempre me le dan คนอื่นเขาจะให้ในสิ่งที่เขาต้องการเขาไม่ต้องห่วงเลยผมแปลว่าอะไรไม่ใช่สิ่งที่มีแต่พวกเขาให้หมดมาหมายความว่าเขาให้หมดมาสิ่งที่เขาต้องการ
tenga siempre me la dan y mi energía y mi energía inmaculada เขามี immaculate แปลว่าบริสุทธิ์ก็มี immaculate energy และพลังออร่าที่บริสุทธิ์ของฉันเราจะต้องเข้าใจคำว่า immaculate ถ้าเป็นศาสนาคริสต์เรานึกถึงพระมารียานะครับเขาเป็น immaculate เขาเป็น immaculate conception เขาไม่ได้มีสามีแต่เขายังท้องกับพระเยซูได้ก็เวลาใช้คำว่า immaculate เราจะนึกถึงเรื่องความบริสุทธิ์ของพระมารียาด้วยก็ energia immaculada และพลังออร่าที่บริสุทธิ์ของฉันที่มีอยู่เป็นสตรีพลังบริสุทธิ์แต่เป็นบริสุทธิ์แบบรุ่นใหม่นะ inmaculada bajo perfil ก็ถ้าเป็น low profile perfil bajo แต่ทีนี้เขากำลังใช้ภาษาเหมือนเป็น poetic ผมก็เลยเขียนแบบกวีมากกว่า low is my profile เพราะว่า low profile เป็น perfil bajo แต่ทีนี้ bajo perfil ต่ำคือ profile ของฉันนะ itutas sfera anurat ซึ่งมันจะกลับไปใช้เรื่องการเปรียบเทียบที่เขาใช้เมื่อกี้การตีเทนนิสด้วย anurat แปลว่าตกไปแล้วทีนี้ผมแปลว่า low profile และเธอหลุดเกมไปแล้ว Yo vivo para cantar ทีนี้ para cantar Yo vivo para cantar no canta para vivir Yo vivo ฉันมีชีวิต para cantar เพื่อการร้องเพลง no canto ฉันไม่ร้อง para vivir เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่หมายความว่าเขาไม่ได้ร้องเพลงแค่เพื่อที่จะหาตังค์ใจค่าเช่าบ้านพวกนี้ชีวิตของเขาคือการร้องเพลงมาก่อนฉะนั้นผมก็แปลว่าฉันมีชีวิตเพื่อร้องเพลงไม่ใช่ร้องเพลงเพื่อมีชีวิต Nasi pura si เกิดมาบริสุทธิ์ซึ่งมันอ้างอิงถึงเรื่องอิมาคูลาด้วยของพระมารียาก็เกิดมาบริสุทธิ์เหมือนเด็กทุกคนก็บริสุทธิ์ Ni un era será un flop en mi porvenir อันนี้หมายความว่าจะไม่มีอีราที่เขาจะฟลอปที่เขาจะไม่ประสบความสำเร็จใน porvenir ในอนาคตของเขาอันนี้เหมือนกับว่าเขากำลังดูดวงแล้วอนาคตจะไม่มีอะไรที่จะล้มเหลวputa แปลว่า bitch soy la Rosalía solo sé servir sé แปลว่าทราบ solo sé servir ฉันทราบแต่เรื่องการให้บริการหรือการรับใช้แฟนของเขาก็ผมแปลว่าฉันคือโรซาเลียรู้แต่เพียงรับใช้ La noche estrella Asisia อันนี้น่าสนใจมาก Asisia คือสิ่งที่เราจะเห็นในหนังสือเหมือนพระคัมภีร์การเขียนแบบโบราณที่เป็นกวีด้วย Asisia and so it is thus ผมแปลเป็นภาษาอังกฤษผมแปลเป็นภาษาไทยว่าราตรีดาริกาโอเคทีนี้ผมเลือกศัพท์ภาษาสันสกฤตเพราะว่าอยากจะให้มันฟังเหมือนกวีจงเป็นเช่นนั้นเถิดราตรีดาริกาจงเป็นเช่นนั้นเถิดก็ภาษามันฟังเหมือนกวีนิดหนึ่ง La noche estrella así sea hasta แปลว่า until จนถึง la madrugada ก็คือโดนเป็นอรุณฉะนั้นผมก็เลยแปลว่าจนถึงยามอรุณรุ่งจงเป็นเช่นนั้นเถิดโอเคตอนนี้มันกลับมาเป็นจังหวะเดิมนะครับจากม่วงสู่ทองคำก็เจ็บปวดมาแล้วค่อยจากกันไปก็จะซ้ำกับบทแรกๆแต่คราวนี้โรซาเลียเข้ามาร้องเพลงพร้อมกันด้วยฉันค้นพบตัวเองใหม่แล้วทีนี้อีเฟกต์มันเก๋มากที่เขาใช้เวลาถ่ายวิดีโอเห็นลิซ่าสีขาวแล้วโรซาเลียสีดำเหมือนกับว่าเขาเป็นยิ่งกับหยั่งของสตรีคนเดียวกัน Yo lo meto duro and I hit hard ฉันตีเต็มแรงก็เหมือนที่เราพูดถึงเรื่องเทนนิสเมื่อกี้เขาเซิร์ฟแรงมากนะต้องหลบไม่หลบก็โดนปะเลย Sale bien seguro it'll turn out well for sure สำเร็จแน่นอนเขาทำยังไงก็ต้องสำเร็จดีเขาจะไม่พลาด Acelero มี aura เร่งพลัง aura Yo estoy enfocado กำลังโฟกัสไปเลยกำลังเน้นในสิ่งที่กำลังทำอยู่ no presiona nada นะมาจากคำว่า nada แปลว่า nothing ก็ฉันโฟกัสเต็มที่
ไม่หวั่นไหวจะไม่มีอะไรให้เขาไม่โฟกัสเลยเขาจะโฟกัสจนสำเร็จแล้ว No presiona nada, I'm a little woman. Se le bien seguro ก็ it'll turn out for sure สำเร็จแน่นอน Te bien seguro, acelero mi body ก็กลับไปเหมือนเดิม หน้าตากายประกายอยากได้ไหมล่ะ You want this? I'm a new woman. ฉันเป็นสตรีผู้เกิดใหม่ โอเค eyes I'm all about mine มองตาฉันสิว่ายังไงทุกอย่างมันอยู่ที่ใจอยากได้ไหมล่ะ ก็เป็น mind game ไปหมดแล้วเขาพร้อมที่จะมาเล่นพร้อมไหม You want this? I'm a new woman. Give me that give me that alpha ทีนี้ alpha เป็นคนแบบ alpha เป็นมี alpha beta แต่ alpha เป็นผู้นำไปเลย ถ้ามีแก๊งผู้หญิงหรือผู้ชายคนที่เป็น alpha เป็นหัวหน้าแก๊งแล้วใครอยากจะรับตำแหน่งนั้นก็ต้องสู้เขาถ้าไม่ชนะก็คนนี้จะเป็น alpha คงเดิมแต่ทีนี้ give me that alpha เขาอยากจะแย่งตำแหน่ง alpha ไปแล้ว Give me the alpha, yeah. Give me that bigger the better. Give me the bigger the better ก็ยิ่งโตยิ่งดีเลยยิ่งใหญ่ยิ่งดี Feeding you the Feeding you the bloom growing out of my sleeve อันนี้น่าสนใจมากแต่ผมแปลว่ามาร่วมซึมซับดอกไม้ที่แบ่งบานจากอ้อมแขนของฉันเหมือนกับว่าพอเขากำลังเติบโตแล้วดอกไม้กำลังบานอยู่เขาจะยิ่งเจริญแล้วพอเขาเจริญทุกคนจะสามารถซึมซับสิ่งดีๆที่เกิดจากตัวลิซ่าเองเรามีความสุขไปด้วย bloom growing out my sleeve. Kiss from a rose. Kiss from a rose เราต้องเข้าใจว่า rose นี่อาจจะอ้างถึงโรซาเลียด้วยก็เป็นดอกกุหลาบแต่โรซาเลียแปลว่าดอกกุหลาบผมก็เลยแปลว่าจูบจากดอกกุหลาบฉันอิ่มเอิบทานเกินคาดมันก็ rhyming ไปด้วย Kiss from a rose what a meal จูบจากดอกกุหลาบฉันอิ่มเอิบทานเกินคาดเวลาโรซาเลียมาเจิมหรือมาหอมมันเกินคาดจริงๆเราก็รู้สึกอิ่มใจWhat a meal. Bad like a sucker you gotta make me tougher โชคร้ายโดนเขาหลอกเพราะเขาโดนหลอกมาแล้วแต่ทำให้แกร่งขึ้นไม่ยอมแพ้สิ่งที่เกิดขึ้นมาจะทำให้ไม่ยอมแพ้ในอนาคตต่อไป You tougher. Trying to say you trying to say you suffer ผมเขียนว่า tries แต่มัน trying to say you suffer oh don't blame your mother ก็อย่าคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อนะทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่เธออย่ารำไห้อ้างเจ็บปวดอย่าโทษคุณแม่ที่ทำให้เป็นเหยื่อก็มีหลายคนอาจจะโทษคุณพ่อคุณแม่ฉันก็เป็นอย่างนี้แต่ห้ามทำแบบนั้นสุดท้ายทุกอย่างอยู่ในมือของคุณไม่ได้เป็นเหยื่อนะ tougher. Don't blame your mother. Elevate แปลว่ายกระดับ I liberate a new frontier ก็ยกระดับปลดปล่อยสู่แดนใหม่ก็จะเข้า new frontier เป็นแดนหรือเขตใหม่ Liberate a new frontier. I'm a new woman. ฉันเป็นสตรีผู้เกิดใหม่ ก็เลยจบแล้วสนุกไหมครับ จริงๆ ความหมายมันลึกซึ้งมากแล้วมันน่าสนใจมากที่มีทั้ง 3 ภาษาสเปนิชภาษาอังกฤษกับภาษาไทย หวังว่าการแปลได้สื่อความหมายที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นทั้ง 3 ภาษาหรือภาษาอังกฤษกับภาษาสเปนิชขอบคุณที่ติดตามมาด้วยนะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไปด้วยนะครับผมเจครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ